สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรามาแชร์วิธีการใช้แอปแผนที่จีนนะครับนั่นก็คือแอป AMAP นะครับผมซึ่งตอนนี้เป็นเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษแล้วด้วยนะครับผมแล้วก็จะใช้ร่วมกับแอป trip.com นะครับในการหาแผนที่นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับสำหรับใครที่แอป AMAP ยังไม่เป็นภาษาอังกฤษก็เดี๋ยวจะมีวิธีการบอกในส่วนของการเปลี่ยนภาษาด้วยนะครับนี่ครับ เริ่มจากตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ปักกิ่งนะครับเห็นไหมครับแผนที่เรายังเป็นภาษาจีนอยู่นะครับให้เราเลือกด้านล่างขวานะครับที่เป็นรูปคนนะครับผมโอเคครับหลังจากนั้นก็ให้เราเลือกด้านบนขวานะครับที่เป็นรูปฟันเฟืองนะครับคลิกเข้าไปได้เลยนะครับโอเคหลังจากนั้นเดี๋ยวผมแปลให้ดูนะครับปึ๊บนะขึ้นมาแล้วให้เลือกตรงสากลนะครับหรือว่าเป็นคำที่สั้นที่สุดนะครับกดเลือกได้เลยครับสากลครับ โอเคเลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะครับผมเดี๋ยวแปลให้ดูอีกรอบครับให้เลือกที่การตั้งภาษานะครับผมอันที่3จากด้านล่างนะครับแล้วก็คลิกเข้าไปได้เลยเห็นไหมครับก็จะเจอภาษาอังกฤษแล้วเราก็เลือกภาษาอังกฤษแล้วก็กด Restart แอปได้เลยครับตอนนี้แอปของผมก็เป็นภาษาอังกฤษเรียบร้อยแล้วซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่ที่ปักกิ่งนะครับจะเห็นว่าผมมีดาวสีส้มนะครับนั่นก็คือการแอด favorite นะครับผมสำหรับสถานที่ที่เราชื่นชอบไว้นะครับวิธีการก็คือให้เราคลิกสถานที่ที่เราต้องการเมมไว้นะครับล่างซ้ายนะครับเห็นไหมครับเป็นรูปดาวนะครับกดเมมได้เลยนะครับก็จะขึ้นดาวของเราไว้นะครับสำหรับแอปนี้นะครับไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนนะครับเพราะผมก็ไม่ได้ลงเหมือนกันนะครับก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับถ้ามันขึ้นแจ้งเตือนเราก็แค่ปิดหน้าต่างไปนะครับผมสำหรับวิธีการหาโรงแรมนะครับให้เราเข้าที่ trip.com นะครับแล้วจากนั้นเลือกที่ชื่อโรงแรมได้เลยครับเห็นไหมครับจะมีภาษาจีนนะครับให้เรา copy ภาษาจีนมานะครับเพื่อที่จะไปหาในแมปนะครับแล้วก็เมมเอาไว้นะครับผม เพจได้เลยนะครับนี่ครับก็จะขึ้นเลยครับเป็นชื่อโรงแรมของเรานะครับลำดับแรกเลยสำหรับการหาโรงแรมอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือการเข้า trip.com แล้วก็กดในทริปได้เลยนะครับก็จะมีให้หาด้วยนะครับแต่อันนี้เป็นวิธีที่เราเมมในแมปให้นะครับผมส่วนทำไมเราถึงไม่ Copy ภาษาอังกฤษลงมาใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับวิธีการนะครับเนี่ยผม Copy ภาษาอังกฤษมาแล้วแล้วก็เพจลงไปนะครับ จะหาไม่เจอนะครับผมก็เลยแนะนำเป็นภาษาจีนนะครับง่ายกว่านะครับหรือว่าสามารถไปทำที่แอปทริปเลยก็ได้นะครับผมต่อไปเป็นวิธีการเดินทางเบื้องต้นนะครับการแนะนำเบื้องต้นก็สมมุติเราจะไปพระราชวังต้องห้ามนะครับผมนี่เราก็มาร์กดาวไว้แล้วครับผมมาร์กดาวไว้แล้ว The Palace Museum นะครับเราก็ลองคลิกดูครับนี่ครับเขาจะขึ้นมาเป็นที่ท่องเที่ยว 5A นะครับแล้วก็มีรูปภาพด้วยนะครับแล้วก็ลองติ๊กไปที่ Picture นะครับแล้วก็ลองดูว่ามีอะไรบ้างนะครับภาพเป็นถูกต้องไหมนะครับที่เราจะไปนะจากนั้นเราก็กดรูทด้านล่างขวาได้เลยนะครับมันก็จะแนะนำนะครับวิธีการเดินทางต่างๆมาให้นะครับระยะเวลานะครับการเดินนะแล้วก็รวมถึงราคาด้วยนะครับ หากเราพอใจวิธีการเดินไหนก็เลือกได้เลยครับเนี่ยครับผมลองดูนะครับเป็นสาย6กับสาย8นะครับที่เราต้องเดินทางนะครับผมเราก็ลองคลิกดูด้านล่างนะครับเขาก็จะบอกรายละเอียดด้วยนะครับวิธีการของผมในการเดินทางเมโทรนะครับถ้าเราลงมาเมโทรแล้วเนี่ยมันจะมี2ฝั่งใช่ไหมครับซ้ายขวาให้เราสังเกต direction นะครับว่าเราจะเดินทางไหนที่ถูกต้องนะครับอย่างเงี้ย direction จินอันเฉียวใช่ไหมเราจะได้มองถูกฝั่งนะครับแล้วก็ออกมาเข้าสาย8ต่อ direction ก็คือหญิงไห่หรือเปล่าถ้าอ่านออกผิดก็ขออภัยด้วยนะครับเสร็จแล้วก็ลงที่สถานีสุดจิ้นอยู่หรือเปล่าหูต้งนะครับ exit C นะเขาจะบอกละเอียดนะว่า exit C แล้วก็เดินไปอีก1.6 กิโลนะครับถึงพาเลทนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้แอป AMAP ในการเดินทางนะครับผมต่อไปเราลองไปดูอาหารกันบ้างนะครับเนี่ยครับฟู้ดนะครับเห็นไหมซ้ายบนนะครับลองกดฟู้ดดูนะครับหลังจากกดไปแล้วเนี่ยครับเขาก็จะขึ้นร้านอาหารต่างๆมาให้เราดูนะครับก็จะเป็นร้านที่อยู่ในละแวกนี้หรือว่าใกล้เคียงเรานะก็จะมีเรตติ้งบอกนะครับ4.6 4.7อะไรเงี้ยครับลองกดดูได้นะครับก็จะมีหน้าตาอาหารนะให้เราดูนะครับผม เบื้องต้นนะแล้วก็ลองกดรูทดูนะครับว่าไปอย่างไรนะครับ
อ้าวต้องเดินไปใช่ไหมโอเคอ๋อแสดงว่าร้านนี้ก็คืออยู่ใต้ตึกเราเลยนะครับอยู่ใกล้ตึกเราเลยนะแสดงว่าไม่ไกลครับน่าสนใจเหมือนกันนะไกลมากโอเคครับเดี๋ยวลองดูอีกสักร้านนะครับร้านที่สองนะครับเป็นเป็ดปักกิ่งนะครับผมก็ลองกดเดินทางดูครับอ๋อไม่ไกลนะ200 กว่าเมตรเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับตัวอย่างในการหาร้านอาหารนะครับผมต่อไปลองดูมีสถานที่เที่ยวด้วยนะครับลองกดดูได้นะครับก็จะขึ้นสถานที่เที่ยวต่างๆขึ้นมานะครับผมนี่มี Art Museum Temple of Heaven นะครับผมโอเคครับต่อไปดูที่ Market นะครับบนขวานะ ในส่วนนี้น่าจะรวมในส่วนของช้อปปิ้งมอลล์ในส่วนของซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับผมเราสามารถคลิกเข้าไปดูภาพได้นะครับว่ามันเป็นอะไรนะครับผมเนี่ยมีซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยนะครับเราก็ลองคลิกไปดูได้นะครับนะครับลองสักที่หนึ่งซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับผมเนี่ยครับดูภาพนะใช่เลยนะเราก็ลองกด direction ไปนะครับผมว่าไปอย่างไรนะ210 เมตรอ๋อตรงข้ามเราเลยนะครับก็ไม่ไกลนะเป็นการบอกสถานที่ใกล้เรานะครับอันนี้ก็ถือว่าดีครับในส่วนนี้เดี๋ยวผมจะเพิ่มการหาซูเปอร์มาร์เก็ตโดยเฉพาะนะครับเพราะว่าผมไปหาคำศัพท์มาแล้วนะครับการพิมพ์ซูเปอร์มาร์เก็ตในแมปเนี่ยครับมันจะรวมในส่วนของมินิมาร์ทด้วยนะทำให้เราแบบไม่เจอซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่จริงๆนะครับถ้าใครอยากหาซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่ต้องใช้คำศัพท์คำนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดในใต้คลิปให้นะครับสำหรับคำศัพท์ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับซึ่งผมก็หาใน AI เหมือนกันนะครับนี่ครับเดี๋ยวผมลองเพจลงไปดูครับขึ้นมาแล้วอันนี้คือซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่อย่างเดียวนะครับผมลองเลื่อนลงมานะครับก็จะเห็นนะครับว่าซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ตรงไหนบ้างนะครับที่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตจริงๆที่เราต้องการนะครับเนี่ยแวนการ์ดนะครับลองเช็คดูก็ได้ครับกดไปที่รูปภาพเหมือนเดิมนะครับก็จะขึ้นมานะครับว่าเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่นะครับผมนี่ครับของแท้นะก็กด direction ไปได้นะครับถ้าเราจะไปนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับการหาซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับก็จะมีของฝากด้วยนะครับก็แนะนำครับเราไปดูในส่วนของร้านยากันนะครับผมเห็นไหมเอ่ยนี่สามารถหาร้านยาใกล้เราได้ด้วยเหมือนกันนะครับในกรณีที่เราป่วยนะครับเราก็บอกอาการไปนะครับผ่าน Google Translate นะครับว่าเราเป็นอะไรนะแล้วก็เขาก็จะบอกมานะครับร้านยาถ้าเราไม่เชื่อเภสัชกรเราก็เอาตัวยานั้นนะครับไปเข้าใน AI Q&A เหมือนเดิมนะครับที่ผมทำแล้วก็ถาม Q&A เลยครับตัวยานี้ช่วยอะไรบ้างขอเป็นภาษาไทยนะครับผมก็จะขึ้นมาเลยนะครับเป็นสรรพคุณของยานะครับโอเคครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดู Train Station กันบ้างนะครับถ้าเราคลิกไปที่ Train Station นะครับเขาก็จะบอกถึงแผนที่ถึงตำแหน่งต่างๆนะครับของสถานีรถไฟฟ้านะครับเนี่ยครับโอ้โหปักกิ่งก็มีหลายสถานีเลยทีเดียวนะครับผมเพราะเวลาเราซื้อตั๋วรถไฟฟ้าครับเราจะต้องรู้ตำแหน่งนะครับว่าต้องขึ้นที่ไหนนะครับเขาก็จะมีบอกนะว่าเป็นเป่ยจิงเหนือเป่ยจิงใต้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็สามารถเมมสถานที่ไว้ได้ด้วยนะครับในกรณีที่เราจะเดินทางนะครับไปนะเห็นไหมครับล่างซ้ายนะครับผมเมมไปแล้วแล้วก็กด route ได้เลยนะครับ direction ได้เลยนะก็จะมีบอกนะครับว่าไปอย่างไรนะครับลาย6ลาย9นะวิธีการเดินทางนะครับผมใช้เวลาเท่าไหร่นะครับก็บอกค่อนข้างละเอียดนะครับประมาณนี้นะครับหรือใครอยากหาร้านกาแฟนะก็คลิก coffee ได้เลยนะครับก็จะขึ้นร้านกาแฟใกล้เรานะครับเนี่ยลักกินคอฟฟี่นะครับผมนี่อยู่ใต้ตึกผมเลยนะดีมากอันนี้โรงแรมผมที่ผมนอนอยู่ดีเลยใต้ตึกมีกาแฟมีของกินครบหรือใครอยากจะหาสวนสาธารณะนะครับนี่ครับก็สามารถคลิกปาร์คได้นะครับหรือว่าเนี่ยครับใกล้ๆผมก็มีสวนสาธารณะอยู่ก็สามารถดูรูปได้นะครับเป็นอย่างไรนะน่าไปไหมมีใบไม้เปลี่ยนสีด้วยถ้าเป็นหน้าของเขานะครับผมก็น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับการแนะนำการใช้แอปแผนที่จีน AMAP นะครับเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับใครสงสัยก็สอบถามใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ